วัสดีค่ะครูนุนนี่วรินทร์ จรัสสิริกุลชัยนะคะใน Software Talks News ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงกระแสเทคโนโลยีโลกนะคะแล้วก็ข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ IT ทั่วโลกค่ะวันนี้ครูนุนนี่ขอเริ่มต้นนะคะด้วยข่าววัคซีนนะคะ mRNA ค่ะซึ่งหลายๆคนนะคะน่าจะไม่มีใครไม่รู้จักวัคซีนตัวนี้นะคะซึ่งเรียกได้ว่ามีหลายๆท่านนะคะก็เคยฉีดตัวนี้เช่นกันในการที่จะป้องกันในเรื่องของตัวโควิด -19 นะคะใน 2-3 ปีที่ผ่านมาในโลกของเราค่ะและแน่นอนค่ะผู้พัฒนานะคะและคิดค้นวัคซีน mRNA ค่ะ2ท่านได้รับรางวัลนะคะโนเบลสาขาการแพทย์ในปี 2023 นี้ค่ะศาสตราจารย์นะคะดร.กอตอรินนะคะกอริโกชาวฮังการีค่ะรองประธานอาวุโสนะคะบริษัท BioNTech RNA Pharmaceutical นะคะและศาสตราจารย์นายแพทย์ดรูไวส์แมนค่ะชาวอเมริกันจากคณะแพทยศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียของสหรัฐค่ะผู้ร่วมกันคิดค้นและพัฒนาวัคซีน mRNA นะคะคว้ารางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์ประจำปี 2023 ไปครองค่ะคณะกรรมการรางวัลโนเบลสาขาดังกล่าวนะคะแถลงว่าการค้นพบและดัดแปลงโครงสร้างโมเลกุลหรือว่านิวคลีโอไซด์บางส่วนนะคะของ Messenger RNA นะคะโดยใช้สารซูโดยูริดีนนะคะที่เป็นองค์ประกอบของสารพันธุกรรม RNA ที่ค้นพบในธรรมชาติค่ะทำให้ร่างกายของมนุษย์แทบจะไม่เกิดปฏิกิริยานะคะในการต่อต้านสายพันธุ์mRNA ค่ะที่ฉีดเข้าไปเพื่อป้องกันและรักษาโรคเลยทำให้เทคนิคนี้กลายมาเป็นพื้นฐานของการผลิตวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ที่มีประสิทธิภาพในที่สุดค่ะในส่วนของการพัฒนาสาย mRNA ที่มีความทนทานไม่แตกสลายง่ายนะคะและไม่กระตุ้นภูมิคุ้มกันจนเกิดการต่อต้านเมื่อถูกนำเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์นั้นค่ะมีนักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งนะคะพยายามค้นพบนะคะแล้วก็ค้นหาเทคนิควิธีการที่ใช้ได้ผลอยู่นานหลายสิบปีค่ะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจาก mRNA เป็นโมเลกุลประจุลบที่มีโครงสร้างเปิดโล่งต่อการสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมได้ง่ายนะคะต่างจากโครงสร้างของ DNA ที่เป็นเกลียวปิดซึ่งแข็งแรงกว่านั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าได้รับรางวัลโนเบลไปเรียบร้อยแล้วนะคะในปีนี้ค่ะเรายังมาต่อกับรางวัลโนเบลในปีนี้นะคะแต่มาดูในเรื่องของทางฝั่งวิทยาการความรู้ทางด้านฟิสิกส์กันบ้างค่ะตอนนี้ค่ะ3ผู้พัฒนาลำแสงระดับอัตโตวินาทีนะคะพิชิตรางวัลโนเบลฟิสิกส์ปี 2023 ค่ะผู้พิชิตรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ดังกล่าวนะคะได้แก่ศาสตราจารย์ปิแอร์อากอสตินีจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทของสหรัฐศาสตราจารย์ฟลอเรนซ์คราวส์จากสถาบันมักพลังก์เพื่อการศึกษาควอนตัมออปติกของเยอรมนีและศาสตราจารย์แอนหลุยวิเย่จากมหาวิทยาลัยลุนของสวีเดนค่ะหลายคนนะคะอาจจะงงสงสัยว่าความเร็วที่มันชั่วพริบตาในระดับที่เป็นอัตโตวินาทีนะคะซึ่งมนุษย์ธรรมดายากจะจินตนาการไปนั้นนะคะมันเป็นความเร็วแบบไหนกันแน่เราอาจจะได้ยินแค่ระดับที่เป็นวินาทีถูกไหมคะแล้วอัตโตวินาทีมันคืออะไรนะคะจะนำวิทยาการที่เป็นอัตโตฟิสิกส์หรือเทคนิคการใช้ลำแสงความเร็วสูงยิ่งยวดดังกล่าวมาสร้างนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างไรได้บ้างนะคะทุกวันนี้ค่ะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะคะสามารถทำงานได้ด้วยการควบคุมความเคลื่อนไหวของอิเล็กตรอนซึ่งมนุษย์ยังคงประดิษฐ์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะให้มีความเร็วสูงสุดได้แค่ระดับนาโนวินาทีเท่านั้นส่วนการศึกษาอานุภาคมูลฐานในระดับที่เล็กกว่าอะตอมก่อนหน้านี้นะคะนักวิทยาศาสตร์ทำได้เพียงแค่ศึกษานิวเคลียสค่ะซึ่งมีขนาดใหญ่และเชื่องช้ากว่าอิเล็กตรอนมากด้วยการตรวจวัดในระดับเฟรมโตวินาทีเรียกว่าเป็น10 ยกกำลัง15 วินาทีนั่นเองนะคะแต่หากว่าเราสามารถเร่งความเร็วในการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ขึ้นมาอยู่ในระดับอัตโตวินาทีได้สำเร็จโลกก็จะได้เห็นนะคะชิปคอมพิวเตอร์หรือว่าไมโครโปรเฟสเซอร์รุ่นใหม่ค่ะที่ประมวลผลข้อมูลได้ด้วยความเร็วสูงกว่าปัจจุบันถึง1,000 ล้านเท่านั่นเองค่ะวิทยาการฟิสิกส์ในระดับอัตโตวินาทีเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์นะคะระหว่างแสงกับสสารค่ะซึ่งจะทำให้เราสามารถตรวจสอบโครงสร้างและกระบวนการที่เกิดขึ้นนะคะภายในโมเลกุลต่างๆณชั่วขณะที่กระบวนการทางเคมีหรือฟิสิกส์
อานุภาพกำลังเกิดขึ้นนั่นเองค่ะเสมือนกับว่ามองเข้าไปนะคะแล้วก็สามารถเห็นความเคลื่อนไหวต่างๆของอิเล็กตรอนได้ค่ะเทคโนโลยีดังกล่าวนะคะจะช่วยเพิ่มพูนความเข้าใจเรื่องพลวัตทางควอนตัมของอิเล็กตรอนและนำไปสู่การควบคุมความเคลื่อนไหวของอิเล็กตรอนได้แบบเรียลไทม์ค่ะจนสามารถเพิ่มความสามารถในการนำไฟฟ้าได้อย่างยิ่งยวดอีกด้วยค่ะและผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แห่งอนาคตที่ทำงานด้วยความเร็วสูงอย่างเหลือเชื่อนั่นเองค่ะอันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการพลิกโฉมนะคะความเร็วของวงการฟิสิกส์ค่ะอนาคตเราอาจจะได้เห็น Time Machine ก็ได้นะคะไปต่อกันที่ TikTok นะคะตอนนี้นะคะ TikTok กำลังทดสอบการอัพคลิปนะคะยาวสูงสุด15นาทีค่ะสำหรับผู้ใช้ที่ได้รับการคัดเลือกค่ะแพลตฟอร์มวิดีโอยักษ์นะคะแพลตฟอร์มวิดีโอยักษ์ใหญ่อย่าง TikTok กำลังทดสอบขีดจำกัดในการอัปโหลดคลิปจาก10นาทีเป็น15นาทีในบางประเทศและในบางผู้ใช้เท่านั้นค่ะโดยการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะทำให้การแข่งขันระหว่าง TikTok และ YouTube ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะการเคลื่อนไหวครั้งนี้บ่งชี้ว่า TikTok นะคะกำลังดึงครีเอเตอร์ที่ทำคลิปยาวมากขึ้นเข้ามาสู่แพลตฟอร์มค่ะโดยที่ผ่านมานะคะ TikTok ก็ถูกมองว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับวิดีโอสั้นและ YouTube ก็เป็นแพลตฟอร์มสำหรับวิดีโอเนื้อหายาวแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเส้นแบ่งระหว่างทั้ง2บริษัทค่อยๆจางลงนะคะเมื่อ TikTok ค่ะกำลังปรับนะคะเพื่ออัปโหลดเนื้อหายาวได้มากขึ้นและ YouTube ก็ปรับวิดีโอขนาดสั้นนะคะหรือที่เรียกว่าช็อตมากยิ่งขึ้นและไม่แน่ว่า TikTok อาจจะกำลังขยายรูปแบบการใช้งานของโหมดเต็มหน้าจอแบบแนวนอนที่กำลังทดสอบในบางประเทศเช่นเดียวกันค่ะ Amazon ค่ะเปิดตัวหุ่นยนต์ดิจิตนะคะช่วยงานคลังสินค้าค่ะ Amazon นะคะเริ่มทดสอบหุ่นยนต์นะคะหรือว่า Humanoid ค่ะหุ่นยนต์เสมือนมนุษย์ในคลังสินค้าโดยการนำหุ่นยนต์ดังกล่าวเข้ามาช่วยไม่ได้ต้องการที่จะแทนที่พนักงานมนุษย์นะคะแต่เป็นการลดโอกาสที่พนักงานจะบาดเจ็บเนื่องจากเบื่อการทำงานซ้ำซากค่ะเช่นการก้มหยิบกล่องสินค้าอยู่ตลอดเวลาและอาจทำให้กล้ามเนื้อหลังหรือว่าเข่าของพนักงานอักเสบได้นั่นเองค่ะสำหรับหุ่นยนต์นะคะ Humanoid ที่จะเข้ามาช่วยนี้มีชื่อว่า Digit ค่ะโดยมาพร้อมกับความสูง5ฟุต9นิ้วซึ่ง Amazon กล่าวว่าเป็นรูปร่างที่เหมาะกับการทำงานกับมนุษย์ค่ะโดยมีน้ำหนักอยู่ที่65กิโลกรัมและสามารถแบกรับน้ำหนักสินค้าได้สูงสุดถึง35กิโลกรัมค่ะทั้งนี้การเปิดตัวหุ่นยนต์ Humanoid ของ Amazon นะคะก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดียวกับที่ Amazon ถูกกดดันนะคะให้เปิดเผยตัวเลขการบาดเจ็บของพนักงานจากการทำงานในคลังสินค้านะคะซึ่งบริษัทผู้พัฒนาดิจิตมีชื่อว่า Agility Robotics นะคะโดยเป็นสตาร์ทอัพที่ Amazon ให้การสนับสนุนด้านเงินทุนมากถึง 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองค่ะมาดูข่าวในประเทศกันบ้างนะคะตอนนี้ค่ะ SCBX นะคะประกาศเข้าสู่ธุรกิจ Virtual Bank นะคะหลังจับมือกับสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้อย่างกาเกาแบงค์ค่ะธนาคารรูปแบบ Virtual Bank กำลังถูกจับตามองนะคะหลังจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะหรือทปท.ค่ะเตรียมออกเกณฑ์การจัดตั้ง Virtual Bank นะคะพร้อมกับกำหนดว่าจะอนุญาตในเบื้องต้นก่อน3แห่งค่ะขณะที่มีสถาบันการเงินของไทยและต่างประเทศนะคะสนใจที่จะลงทุนนะคะมากกว่าจำนวนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะให้ใบอนุญาตค่ะ SCBX ค่ะถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อแก้เพนพอยต์ใน3เรื่องนะคะก็คือเรื่องของปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำปัญหา disruption technologies นะคะและปัญหาสิ่งแวดล้อมและโลกร้อนค่ะโดย SCBX นะคะได้ตั้งเป้าหมาย Net Zero ในปี 2030 ค่ะส่วนธนาคารไทยพาณิชย์นะคะตั้งเป้า Net Zero ในปี 2050 ค่ะสำหรับผู้บริหาร SCBX นะคะได้แสดงความเชื่อมั่นว่ากาเกาแบงค์ค่ะพร้อมสนับสนุนให้กลุ่ม SCBX นะคะซึ่งเป็นผู้นำในการบริการเทคโนโลยีด้านการเงินในประเทศไทยนะคะมีความเข้าใจถึงความต้องการของตลาดเป็นอย่างดีค่ะโดยในการดำเนินธุรกิจ Virtual Bank ในประเทศไทยให้ประสบความสำเร็จและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการช่วยเพิ่มโอกาสให้คนไทยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น underserved นะคะให้เข้าถึงผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างสะดวกและเหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะทั้งนี้นะคะความร่วมมือการจัดตั้งนะคะคอนโซเทียมค่ะเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อยื่นขอใบอนุญาตจัดตั้งธนาคาร Virtual Bank จากธนาคารแห่งประเทศไทย
ต่อไปด้วยค่ะเรามาดูข่าวอีเวนต์กันบ้างนะคะ Wisdom 365 ค่ะร่วมกับสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยและหัวเว่ยจัดงาน Cloud Community Meetup ค่ะ Wisdom 365 นะคะศูนย์รวมซอฟต์แวร์เพื่อธุรกิจร่วมจัดงานนะคะกับสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยและหัวเว่ยในกิจกรรม Meetup โดยมาพร้อมกับหัวข้อที่น่าสนใจก็คือ Learn Together Build Applications with the Cloud ค่ะโดยการสร้างแอปพลิเคชันบนคลาวด์จากผู้เชี่ยวชาญพร้อมเรียนรู้ทักษะและเครื่องมือในการพัฒนาแอปพลิเคชันรวมถึงโครงสร้างเครือข่ายและแบ่งปันประสบการณ์กับ Cloud Community นะคะณหัวเว่ยออฟฟิศนะคะตึก G Tower เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะภายในงานมีหัวข้อที่น่าสนใจมาร่วมแบ่งปันความรู้อย่าง Career Path for Multi-Cloud Developers Introduce หัวเว่ย Cloud Developer Program และ Quick Show Demo for First Classification ซึ่งในแต่ละหัวข้อนะคะก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมได้ฟังเสนอความคิดเห็นและตอบคำถามแบบแชร์ประสบการณ์กันภายในงานนะคะและผู้เข้าร่วมก็สนใจเป็นอย่างมากค่ะนอกจากนี้ VSM 365 ซอฟต์แวร์เพื่อธุรกิจนะคะได้เสริมทัพยกขบวนค่ะนำซอฟต์แวร์ที่ครอบคลุมทุกความต้องการเพื่อธุรกิจทั้งภาครัฐและเอกชนไม่ว่าจะเป็น LARK นะคะเป็นแพลตฟอร์มการทำงานออนไลน์ครบวงจรหรือที่เรียกว่า Super App แบบ All in One ค่ะ Debug Mail นะคะระบบอีเมลที่ปลอดภัยเพื่อธุรกิจที่มีประสิทธิภาพสูงเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาCloudflare ค่ะโซลูชันการรักษาความปลอดภัยของเว็บไซต์นะคะเป็นระบบป้องกันการแฮกเว็บไซต์อันดับหนึ่งจากประเทศอเมริกาเป็นผู้ให้บริการ CDN ที่มีเซิร์ฟเวอร์มากมายทั่วโลกนะคะและตบท้ายด้วย SonicWall ค่ะระบบความปลอดภัยแบบ Cyber Security ชั้นนำของโลกค่ะยังมีซอฟต์แวร์อีกมากมายนะคะโดยงานนี้ก็ได้รับนะคะการตอบรับจากผู้ร่วมเข้าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ Wisdom 365 ค่ะร่วมกับ SonicWall นะคะจัดงานเว็บบินาร์ครั้งที่ 17 ค่ะโซลูชันความปลอดภัยขององค์กรนะคะป้องกันภัยคุกคามค่ะเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ Wisdom 365 ค่ะร่วมกับ SonicWall จัดงานเว็บบินาร์ในหัวข้อ SonicWall Unmasked ค่ะ What Attack is your security solution missing นะคะโซลูชันความปลอดภัยขององค์กรคุณค่ะป้องกันภัยคุกคามอะไรได้บ้างนะคะโดยภายในงานผู้เข้าร่วมก็จะได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับรูปแบบการโจมตีที่เกิดขึ้นได้หลากหลายช่องทางค่ะและรูปแบบการทำงานนะคะของ SonicWall ค่ะก็จะพามารู้จักกับการโจมตีที่สอดคล้องกับรูปแบบการทำงานในปัจจุบันนะคะหรือที่เรียกว่า Attack Surface ค่ะและ SonicWall Solution สามารถตอบโจทย์การป้องกันการโจมตีได้อย่างไรบ้างนะคะโดยผู้สนใจค่ะก็สามารถที่จะลงทะเบียนขอรับชมย้อนหลังได้นะคะที่ Line @VSM 365หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะต่อไปค่ะเรามาดูข่าวของทางฝั่ง Alibaba Cloud กับ Softdeboo บ้างนะคะ Softdeboo ค่ะร่วมกับ Alibaba Cloud และ Couchbase ค่ะจัดงาน Alibaba Cloud Couchbase Executive Dinner Networking ค่ะโดยงาน Alibaba Cloud Couchbase Executive Dinner Networking นี้นะคะเป็นกิจกรรมสุดพิเศษที่จะปรับมุมมองขององค์กรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลสู่ระบบคลาวด์ค่ะโดยทีมงานของ Couchbase และ Alibaba Cloud นะคะร่วมมือกันเพื่อนำเสนอข้อมูลเชิงลึกกลยุทธ์และเรื่องราวความสำเร็จที่เสริมศักยภาพองค์กรของลูกค้านะคะในยุคคลาวด์ให้ก้าวหน้าทันสมัยและมีความปลอดภัยค่ะซึ่งภายในงานก็มีหัวข้อที่น่าสนใจนะคะอย่าง Innovate Faster with Next Gen Developer Data Platform จาก Couchbase และมีการ Introduce นะคะ Alibaba Cloud ค่ะจาก Alibaba Cloudเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะต่อไปเรามาดูข่าวในเรื่องของการลงนามสัญญาบ้างนะคะบริษัท Softdeboo และ Nega System ค่ะลงนามสัญญาตัวแทนจำหน่ายระบบ LegTech และ OpsTech ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี AI มาตรฐานระดับสากลค่ะบริษัท Softdeboo จำกัดและบริษัท Nega System จำกัดได้จับมือลงนามสัญญาแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายระบบ LegTech และ OpsTech ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีAI นะคะอย่างเป็นทางการค่ะซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการขับเคลื่อนซอฟต์แวร์ของประเทศไทยค่ะให้เป็นที่ยอมรับระดับสากลนะคะโดยจัดขึ้นณโรงแรม Grand Center Point Terminal 21 เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะโดยบริษัท Softdeboo นะคะเป็นผู้นำเข้าและพัฒนาซอฟต์แวร์ชั้นนำระดับโลกที่มุ่งมั่นในการเสนอสินค้าและบริการที่มีคุณภาพสูงให้กับลูกค้าทั้งในประเทศและ
และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเพื่อเพิ่มความมั่นใจและรองรับความต้องการธุรกิจของลูกค้าค่ะก็ได้จับมือนะคะกับบริษัท Nega System ค่ะซึ่งเป็นผู้ให้บริการเทคโนโลยีชั้นนำในประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นผู้ออกแบบและพัฒนาระบบ LedTech และ OpsTech ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี AI ค่ะซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินกิจการทางธุรกิจให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะโดยได้รับความไว้วางใจจาก Hamman International Airport นะคะด้วยระบบบริหารจัดการระบบเครือข่ายของ Nega อย่างยาวนานค่ะซึ่งเป็นการผลักดันและพัฒนาซอฟต์แวร์ของคนไทยสู่ระดับสากลค่ะโดยคุณพีรวีจรัสสิริกุลชัยประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทซอฟต์เดบูกล่าวถึงการร่วมมือกันในครั้งนี้ว่าการสัญญาร่วมกับพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่าง Nega System ในครั้งนี้โดยซอฟต์แวร์ RedTech และ OpsTech นั้นเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีมีโซลูชันตอบโจทย์ส่งเสริมเทคโนโลยีด้าน AI ให้กับกลุ่มลูกค้าในภาคธุรกิจภาครัฐและเอกชนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างง่ายดายไม่ซับซ้อนนะคะและยังช่วยต่อยอดการสร้างโอกาสใหม่ๆนำพาทุกธุรกิจดำเนินไปอย่างราบรื่นและมุ่งสู่ความสำเร็จค่ะนอกจากนี้ซอฟต์เดบูยังมีอีกหนึ่งเป้าหมายที่จะบุกตลาดร่วมกันไปสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะด้วยโซลูชัน RedTech และ OpsTech นะคะที่ใช้เทคโนโลยี AI ค่ะเพื่อเพิ่มความสามารถและเสริมสร้างการกำกับดูแลตามกฎข้อบังคับที่มีประสิทธิภาพสำหรับหน่วยงานผู้รับผิดชอบช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับองค์กรมากขึ้นค่ะเพื่อจัดการนะคะกระบวนการธุรกิจที่ซับซ้อนการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะขนาดใหญ่ให้มีประสิทธิภาพป้องกันความเสี่ยงด้านการตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและเป็นส่วนสำคัญในการบริการดิจิทัลในปัจจุบันนะคะและมุ่งเน้นการสนับสนุนความต้องการของผู้ใช้และการให้บริการที่มีคุณภาพสูงค่ะหากว่าสนใจตัวซอฟต์แวร์นะคะก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ที่ Softdebu ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลากันไปค่ะสำหรับข่าว Software Talks News นะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับข่าวที่เป็นเนื้อหาดีๆกระแสเทคโนโลยีโลกกับครูนันนี้ได้ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ